ผมพิสิทธิ์ชินบุตรนักวิชาการวิทยาศาสตร์การแพทย์จากภาควิชาปรสิตวิทยาสาขาวิชาโปรโตซัวปกติแล้วทำหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่ห้องปฏิบัติการครับทำงานในห้องแลบของภาควิชาปรสิตครับจริงๆแล้วการเลือกเข้าประกวด R2R Award เนี่ยต้องบอกว่าเป็นแรงผลักดันจากทางด้านหัวหน้าเลยครับเพราะว่าตอนที่ทำงานที่แรกเพียงแค่อยากจะแก้ไขปัญหาในห้องปฏิบัติการเองประกวด R2R Award เนี่ยเหมือนกับเป็นผลพลอยได้ไหนๆเราทำงานแล้วครับก็เลยลองส่งงานที่เราทำนั้นเข้าประกวดดูเผื่อมันจะมีคุณค่าเพิ่มมากขึ้นครับผมโจทย์วิจัยที่เลือกทำอันนี้นะครับจริงๆแล้วเป็นการแก้ปัญหาของ lab เองเพราะว่าตอนที่เราเลือกทำ isotonic formalin เนี่ยมันเกิดจากว่าทาง lab เนี่ยเป็น lab ที่ตรวจทางปรสิตจะทำเกี่ยวกับด้านการตรวจอุจจาระเป็นหลักซึ่งในอุจจาระเนี่ยมีเชื้อโควิดเยอะแล้วก็ช่วงนั้นเป็นช่วงของการระบาดของโควิดนะครับก็คือเราต้องพยายามป้องกันตัวแหละให้รอดพ้นจากเชื้อนี้ไปแล้วเราก็เลยพยายามคิดค้นวิธีที่จะทำให้เราปลอดภัยนะครับพร้อมทั้งทำให้ผลแลบของคนไข้เนี่ยสามารถจะทำได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ก็เลยเป็นเหตุให้เราต้องหาน้ำยาใหม่ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะใช้ในแลบของเราเองครับผมจากการวิจัยที่เราทำเนี่ยนะครับได้ผลของการใช้น้ำยา10% isotonic formalin เนี่ยก็ทำให้รักษาเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวเอาไว้ได้อย่างผลดีเลยแหละทำให้ผลแลบของคนไข้เนี่ยนะครับก็ประสบความสำเร็จไม่ผิดพลาดทั้งห้องในผลแลบที่เรารายงานผลออกไปพร้อมทั้งน้ำยาเนี้ยสามารถฆ่าเชื้อโควิดที่อยู่ในอุจจาระได้ก็ทำให้ห้องแลบของเราเองเนี่ยผู้ปฏิบัติงานทุกคนก็มีความปลอดภัยมากขึ้นนะครับและในปัจจุบันนี้เมื่อเรารู้ว่าคนไข้คนไหนเป็นโควิดหรือว่าสงสัยว่าเป็นโควิดส่งมาห้องปฏิบัติการเองเราก็ยังคงใช้น้ำยานี้ต่อไปนะครับเพื่อคงความปลอดภัยความอุ่นใจให้กับผู้ใช้ในห้องปฏิบัติการเองแล้วก็ผลแลบที่ถูกต้องของคนไข้ที่คุณหมอส่งมาครับแล้วก็เป็นการประหยัดทางด้านงบประมาณส่วนหนึ่งคือว่าน้ำยาที่เราใช้ในการเริ่มต้นทำน้ำยานี้เป็นน้ำยาที่เรามีอยู่แล้วในห้องปฏิบัติการเองนะครับเพียงแค่ปรับปรุงสูตรนิดหน่อยเท่านั้นเองก็ทำให้คือได้ผลแลบก็ดีความปลอดภัยก็เหมาะสมนะครับจริงๆแล้วการคิดนวัตกรรมน้ำยาตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยเหตุนะครับเริ่มจากความกลัวของทุกคนในห้องแลบก่อนหลังจากกลัวแล้วก็หาวิธีการป้องกันเหตุที่มันทำให้เราต้องเสี่ยงนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยหัวหน้าเองก็สนับสนุนพูดง่ายๆคือมี facilitator ที่ดีครับสนับสนุนให้พวกเราเองที่เป็นนักวิชาการเป็นผู้ปฏิบัติงานเนี่ยปลอดภัยขึ้นก็เลยเป็นเหตุที่เราสามารถจะทำงานนี้ได้อย่างสะดวกโดยที่มีหัวหน้าครับสนับสนุนงานวิจัยอันนี้นะครับหลังจากเราได้ทำจนสำเร็จแล้วเราก็มีแผนว่าอยากจะเผยแพร่ไปที่อื่นด้วยนะครับที่ทำงานคล้ายๆเราหรือใช้น้ำยาที่เหมือนกับของภาควิชาเองเนี่ยเราก็ได้มีการออกไปเผยแพร่ข้างนอกก็คืองานแรกที่ได้ไปแล้วก็ได้รางวัลชนะเลิศคืองานประชุมวิชาการของโรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากสินนะฮะก็อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราคิดว่าได้นำไปสู่ในแวดวงการแพทย์เหมือนกันนะครับนอกจากเราจะปลอดภัยแล้วโรงพยาบาลอื่นหรือผู้ปฏิบัติการอื่นที่เข้ามาร่วมงานเขาก็ได้รับรู้งานวิจัยของเราถ้าหากเขาเอาไปทำตามก็จะทำให้บุคลากรทางการแพทย์นั้นมีความปลอดภัยเพิ่มขึ้นพร้อมทั้งกับคนไข้เองที่มารับบริการของหน่วยงานนั้นๆก็ได้ผลแลบที่สมบูรณ์แบบครับผมปัญหาและอุปสรรคระหว่างการทำวิจัยจริงๆเนี่ยก็คือช่วงที่เราเริ่มทำงานวิจัยนี้เป็นช่วงการระบาดของโควิดโรงพยาบาลเองเนี่ยมีการลดปริมาณคนไข้ทำให้เคสที่เข้ามาในห้องแลบแล้วเราจะมาใช้ในการทดสอบน้ำยาตัวใหม่เนี่ยมันก็มีปริมาณลดน้อยลงการแก้ไขเนี่ยไม่สามารถทำได้ตรงๆนะครับเพียงแต่ว่าเราก็ต้องอาศัยเวลามากขึ้นจากที่แรกเราตั้งใจว่าเราจะทำให้เสร็จภายในช่วงระยะเวลาสัก6เดือนหลังจากนั้นเราก็ต้องยืดมาเป็นประมาณปี1 2ปีถึงจะเสร็จแต่ว่าก็เรียกว่าได้ทันการใช้นะครับเราทำการทดสอบมาได้ระยะหนึ่งเนี่ยเราก็ค่อนข้างมั่นใจว่าน้ำยาของเราดีครับเราก็ลองใช้กับคนไข้จริงๆมาตลอดนะฮะก็ปรากฏว่าจนถึงปัจจุบันก็ยังใช้น้ำยาตัวนี้ได้อยู่นะครับ
สิ่งที่ไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นหลังจากได้เริ่มทำวิจัยแล้วเนี่ยคือตอนแรกอะครับเราคิดว่างานวิจัยเนี่ยมันจะทำแล้วแบบยุ่งยากหลังจากทำได้ผลมาเนี่ยคิดว่าคงเป็นงานวิจัยเล็กๆไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเลยก็ใช้ในแลบธรรมดาทั่วๆไปในรูทีนทุกวันแก้ไขปัญหาไปแต่พอมีผู้สนับสนุนจากทีมวิชาการอาจารย์ทางภาควิชาเองเนี่ยไปมาก็เกิดผลพลอยได้ว่าเราสามารถที่จะได้ไปลงตีพิมพ์ครับในวารสารระดับนานาชาตินะครับก็อันนี้เป็นผลพลอยได้ที่แบบยิ่งใหญ่เกินความคาดคิดครับผมปัจจัยแห่งความสำเร็จในการทำงานที่แท้จริงก็คือทีมครับสำคัญมากเพราะว่าการทำงานเนี่ยอย่างสมมติว่าเราจะเก็บเคสคนไข้อย่างเงี้ยเราไม่สามารถที่จะเก็บเคสคนเดียวได้ทีมมีการช่วยเหลือกันนะครับตอนช่วงแรกที่เราแบ่งทีมในการทำงานช่วงนั้นจะเป็น work from home ก็จะแบ่งทีมเป็น2ทีมเมื่อเคสของทีมแรกเนี่ยเก็บไม่ได้เราก็ต้องอาศัยเคสของทีมที่2ช่วยเราเก็บด้วยทำให้เคสของเราก็ได้เพิ่มมากขึ้นนะครับที่สำคัญคือหัวหน้าหรือ facilitator ของเรานี่เองครับสนับสนุนเราอย่างแบบสุดเลยครับดันสุดๆดันให้ขอทุนวิจัยดันให้ทำงานเคลียร์กับทุกๆคนให้มาช่วยกันในการทำงานเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของทีมการทำงานเนี่ยครับสำคัญที่สุดนำไปสู่ความสำเร็จพร้อมจากที่ได้ผลออกมาได้ดีแล้วเนี่ยทุกคนก็พร้อมใจกันนำไปใช้อันนี้ครับเป็นความสำเร็จที่แท้จริงครับผมอยากจะบอกนักวิจัยรุ่นใหม่ๆนะครับซึ่งผมเองก็ต้องบอกว่าเป็นนักวิจัยรุ่นใหม่เหมือนกันก็จะบอกว่าการทำงานวิจัยเนี่ยจริงๆงานของเราอะครับมันก็เป็นงานที่ทำในรูทีนอยู่แล้วเราเพียงแค่เปลี่ยนมุมมองความคิดนิดหน่อยเอามันมาทำให้เป็นงานวิจัยแล้วงานวิจัยที่ทำก็ถ้าหากว่าเราปรึกษากับทีม R2R เนี่ยก็ทำให้อะไรง่ายขึ้นครับเป็นหน่วยงานที่ปรึกษาแล้วมีความสุขครับอยากให้ทุกคนได้มาลองดูและถ้าหากว่าอยากจะประสบความสำเร็จในการทำวิจัยชิ้นนั้นๆไม่ว่าผลมันจะออกมาตรงตามตั้งใจหรือไม่ตรงตามที่ตั้งใจแต่ให้ลองขอทุนนะครับเพราะการขอทุนจะทำให้คุณนั้นสามารถประสบความสำเร็จในการทำวิจัยได้ครับผม